สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับคอลัมน์กวนน้ำให้ใสนะครับซึ่งเป็นคอลัมน์ในหนังสือพิมพ์แนวหน้าวันนี้ก็ตรงกับฉบับประจำวันอังคารที่6เดือนธันวาคมปีพุทธศักราช2565นะครับเขียนโดยผู้ที่ใช้นามปากกาว่าสารส้มวันนี้หยิบยกเอาเรื่องของการจัดอันดับผลงานของชัชชาติสิทธิพันธ์ในการทำงานในตำแหน่งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครขึ้นมาคุยกันจัดโดยท็อปนิวส์นะครับไม่ใช่นิด้าโพลเริ่มต้นอย่างนี้ครับสารส้มบอกว่าหลังจากที่นิด้าโพลเนี่ยได้เปิดเผยผลการสำรวจของคนกรุงเทพมหานครปรากฏว่าพอใจผลงานในช่วง6เดือนของชัชชาติแล้วบังเอิญว่ามันไปขืนกับความรู้สึกของผู้คนอีกจำนวนมากนะครับเพราะว่า6เดือนที่ผ่านมาเนี่ยก็ยังไม่เห็นเลยครับว่าชัชชาติเนี่ยจะทำอะไรที่มันเป็นชิ้นเป็นอันบ้างนะครับแม้แต่นโยบายหาเสียงเร่งด่วน4เรื่องอะไรบ้างล่ะครับแก้น้ำท่วมถนนปลอดภัยหาบเร่รถไฟฟ้าสายสีเขียวนี่ก็ยังไม่ได้ทำตามที่พูดไปเลยนะครับหลายโครงการยกเลิกอีกต่างหากเพียงแต่ว่าผู้ว่าชัชชาติเนี่ยขยันออกสื่อออกอีเวนต์บ่อยๆทียิบเรียกว่าเป็นอันดับหนึ่งในประวัติศาสตร์เท่านั้นเองแหละครับล่าสุดครับสถานีข่าวท็อปนิวส์เขารายงานภาพจำที่ถูกยกให้เป็นผลงานเด่นจริงๆแต่เป็นผลงานอีกด้านหนึ่งของชัชชาติอย่างน่าสนใจนะครับไล่เรียงกันอย่างนี้ครับผลงานอันดับหนึ่งคืออะไรครับคือการไลฟ์ครับหรือว่าถ่ายทอดสดนี่แหละครับแปลเป็นไทยเนื่องจากว่าชัชชาติเนี่ยมักจะไลฟ์การทำงานการลงพื้นที่แม้กระทั่งตอนกินข้าวนะครับก็เลยทำให้ชัชชาติเนี่ยถูกยกให้เป็นผู้บริหารเมืองที่ไลฟ์ผ่าน Facebook อาจจะมากที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้อันนี้เป็นผลงานอันดับที่1เลยยกให้เลยอันดับที่2ครับคือการวิ่งครับด้วยความที่ชัชชาติเนี่ยชื่นชอบการออกกำลังกายอยู่แล้วนะครับชัชชาติจะตื่นออกมาวิ่งออกกำลังกายในช่วงเช้ามืดแทบทุกวันเลยครับและที่พลาดไม่ได้ก็คือจะมีการไลฟ์ไปด้วยนี่เป็นผลงานอันดับที่2ของชัชชาตินะครับอันดับที่3ครับการออกงานอีเวนต์และก็กิจกรรมสันทนาการต่างๆถนัดมากเนื่องจากว่าชัชชาติเนี่ยมักจะเข้าไปร่วมกิจกรรมงานอีเวนต์อยู่เสมอๆนั่นแหละครับก็เลยมีภาพแอคชั่นเท่ๆแปลกๆเอาใจแฟนคลับแล้วก็เอามาโพสต์ลงในโซเชียลตลอดเวลากทม.ยุคของชัชชาติเนี่ยจะเน้นกิจกรรมอีเวนต์นะครับไล่ไปสิครับตั้งแต่ดนตรีในสวนการแข่งขันวงดุริยางค์ประชันกันการแข่งเรือการร่วมจัดงานวิ่งอย่างนี้เป็นต้นแต่น่าแปลกใจไหมครับงานวิ่งไหนมีดราม่าจัดห่วยผู้ร่วมงานเนี่ยจะด่ากทม.นะครับกทม.ก็จะออกมาชี้แจงว่าไม่มีอำนาจจัดการทั้งหมดนี่ครับมีหน้าที่แค่อำนวยความสะดวกแค่นั้นเองถ้างานห่วยนะครับย้ำส่วนงานไหนเรียบร้อยดีแฟนคลับของชัชชาติเนี่ยก็จะรีบเคลมทันทีว่านี่แหละเห็นไหมผลงานของผู้ว่าชัชชาติเคลมให้ทันทีนี่เป็นผลงานอันดับที่3ผลงานอันดับที่4ครับเรื่องการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมชัชชาติเริ่มงานในตำแหน่งผู้ว่ากทม.เมื่อเดือนมิถุนายน2565นะครับตอนนั้นกทม.เจอฝนตกหนักหลายพื้นที่เรียกว่าจมบาดาลนะครับหลายจุดมันไม่เคยท่วมมันก็ท่วมแล้วชัชชาติเนี่ยก็ถูกวิจารณ์อย่างหนักเลยทีเดียวเพราะว่าไม่ได้เตรียมความพร้อมอะไรเลยเกี่ยวกับเรื่องของการพร่องน้ำเรื่องการระบายน้ำมัวแต่จะไปสนใจเรื่องอื่นแล้วครับทั้งที่รู้ดีอยู่แล้วว่างานแรกที่จะต้องเจอเนี่ยมันคือฝนตกนะครับยกตัวอย่างพื้นที่ลาดกระบังน้ำท่วมขังอยู่เป็นเวลานานแต่กว่าที่ชัชชาติจะประสานขอเครื่องสูบน้ำมาติดตั้งเพิ่มที่ประตูระบายน้ำพระโขนงเนี่ยมันก็ล่าช้าไปหลายวันแล้วนะครับและนอกจากนี้ชัชชาติเองยังถูกขุดด้วยว่าช่วงหาเสียงเนี่ยเจ้าตัวไปโชว์วิสัยทัศน์การแก้ปัญหาน้ำท่วมย่านลาดกระบังอย่างเชี่ยวชาญเรียกว่าเขียนออกมาเป็นฉากแต่ถึงเวลาแล้วเนี่ยมันกลับไม่สมราคาคุยครับยิ่งตอนหาเสียงเนี่ยชัชชาติยังคุยโวมั่นใจว่าศึกษามาแล้วพร้อมสับแถมบลัฟผู้ว่าคนเก่าแล้วก็ผู้สมัครคนอื่นๆว่าถ้าไม่พร้อมทำงานตามเงื่อนไขทำงานตามข้อจำกัดเนี่ยอย่ามาเป็นผู้ว่ากทม.อันนี้พูดเอาไว้ตอนหาเสียงนะครับแต่พอชัชชาติได้เป็นผู้ว่าปุ๊บเนี่ยนะครับแก้ตัวทันทีเลยครับบอกว่าต้องเก็บข้อมูลก่อนแก้น้ำท่วมในซอยแล้วก็แนะนำให้คนกรุงเนี่ยเอาตัวรอดจากบ้านถูกน้ำท่วมว่าควรจะวิทน้ำออกจากบ้านซะถ้าน้ำเข้าบ้านหรือไม่ก็กลับไปตั้งหลักที่บ้านซะแล้วก็ประจบพลเอกประวิตรบอกว่าท่านมาฝนหยุดเลยเห็นไหมครับนี่แหละครับผลงานอันดับที่4ของชัชชาติเขาผลงานอันดับต่อมาอันดับที่5ครับเรื่องของ
มหากาพย์อย่างรถไฟฟ้าสายสีเขียวนี่แหละครับเรื่องนี้ต้องถือว่าเป็นหนึ่งในนโยบายขายฝันของชัชชาติทีเดียวนะครับเพราะว่าถูกอกถูกใจกองเชียร์เหลือเกินชัชชาติไปหาเสียงบอกว่าจะทำให้ราคาค่าโดยสารรถไฟฟ้าสายสีเขียวลดลงเหลือ25 บาทถึง30 บาทตลอดสายแถมช่วงที่เข้ารับตำแหน่งแรกๆเนี่ยชัชชาติลั่นสัจจวาจาไว้นะครับว่าจะสางปมปัญหาต่างๆของรถไฟฟ้าสายสีเขียวให้แล้วเสร็จภายในเวลา1 เดือนเท่านั้นแต่นี่เดือนธันวาคมครับจนแล้วจนรอดเวลานี้ชัชชาติก็ยังไม่ได้ทำตามที่พูดไว้เลยแถมยังยอมรับโดยปริยายว่าทำไม่ได้เพราะว่าจะต้องไปขอเงินรัฐบาลเพิ่มอีก 50,000 กว่าล้านบาทด้วยกันส่วนต่อขยายรถไฟฟ้าสายสีเขียวยังไม่ตัดสินใจเก็บค่าโดยสารครับเพราะว่ากลัวจะเสียคะแนนนิยมส่วนหนี้ค่าเดินรถก็ไม่จ่ายครับดอกเบี้ยบานออกไปเรื่อยๆแถมยังขวางไม่ให้รัฐบาลเนี่ยเดินหน้าตามมาตรา44ที่จะขยายสัมปทานแลกกับให้เอกชนรับภาระหนี้ทั้งหมดไปแทนเรียกว่าอะไรครับเงินไม่จ่ายแต่ทำมึนขวางทางแก้ปัญหาหนี้มันซะอย่างนั้นแหละนี่แหละครับผลงานอันดับที่5มาถึงผลงานอันดับที่6ครับถ้าคุณผู้ฟังที่รักจำได้เขาอำนวยความสะดวกกับม็อบป่วนเมืองในช่วงเอเปกจำได้ใช่ไหมครับชัชชาติมีนโยบายจัดพื้นที่ให้ม็อบชุมนุมกันนะครับแล้วก็มีการอำนวยความสะดวกให้ด้วยอนุญาตให้ม็อบต้านเอเปกใช้พื้นที่ของกรุงเทพมหานครในการชุมนุมทั้งที่ชัชชาติรู้ดีอยู่แล้วว่าม็อบกลุ่มนี้เนี่ยไม่ได้ปักหลักอยู่ในพื้นที่ที่ได้รับอนุญาตแน่นอนจนกระทั่งเกิดเหตุการณ์ปะทะกันขึ้นมาระหว่างตำรวจกับผู้ชุมนุมแล้วก็บาดเจ็บด้วยกันทั้งสองฝ่ายนะครับเนื่องจากว่าฝ่ายผู้ชุมนุมเนี่ยพยายามที่จะเคลื่อนไปยังศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์เขาก็ออกมาจากลานคนเมืองโดยที่ชัชชาติเนี่ยลอยตัวครับทั้งกรณีค้างคืนซึ่งเป็นการฝ่าฝืนคำสั่งของกทม.ทั้งกรณีม็อบไปกิจกรรมลบหลู่เสาชิงช้าจากนั้นก็เคลื่อนขบวนไปตามท้องถนนแล้วก็โยนความผิดไปให้กับฝ่ายความมั่นคงที่จะต้องรับผิดชอบดูแลแทนนี่เป็นอันดับที่6นะครับอันดับที่7ครับเรื่องของการยกเลิกสายไฟลงดินยกเลิกนะครับย้ำเดิมเนี่ยก็ทำกันอยู่แล้วคุณผู้ฟังที่รักครับนโยบายการนำสายไฟลงดินเนี่ยมันเป็นอีกนโยบายหนึ่งที่ชัชชาติขายฝันให้กับคนกรุงเอาไว้แต่ปรากฏว่าเมื่อวันที่15 สิงหาคมปีนี้แหละครับ2565เนี่ยชัชชาติสั่งยกเลิกโครงการนำสายสื่อสารลงดินวงเงินกว่า 19,000 ล้านบาทของกรุงเทพธนาคมอ้างว่าอะไรรู้ไหมครับอ้างว่าค่าเช่าท่อเนี่ยมันสูงแล้วก็ไปซ้ำซ้อนกับงานของหน่วยงานอื่นๆเขาเพราะฉะนั้นการนำสายไฟลงดินในปัจจุบันเนี่ยเป็นการดำเนินงานของการไฟฟ้านครหลวงหรือว่ากฟน.ตามนโยบายของรัฐบาลนะครับตอนนี้กฟน.นำสายไฟลงดินเสร็จแล้วประมาณ62 กิโลเมตรกำลังก่อสร้างอยู่อีก174 กิโลเมตรด้วยกันรวมแล้วเนี่ยจะต้องนำสายไฟฟ้าลงดินในพื้นที่กรุงเทพมหานครระยะทางรวมทั้งหมดคือ236 กิโลเมตรเศษในปี 2565 ครับคาดว่าจะรื้อถอนเสาแล้วก็สายไฟฟ้าได้เป็นระยะทาง12 กิโลเมตรและนอกจากนี้นะครับยังมีแผนที่อยู่ระหว่างการนำเสนอคณะรัฐมนตรีอีก 77.3 กิโลเมตรด้วยกันซึ่งแผนนี้คาดว่าจะแล้วเสร็จในปี 2570 เมื่อนำสายไฟฟ้าลงดินเรียบร้อยแล้วการไฟฟ้านครหลวงก็จะถอนเสาไฟฟ้าออกไปส่วนแฟนคลับของนายชัชชาติเนี่ยก็ยังจะหลับหูหลับตาชื่นชมบอกว่าเนี่ยเป็นเพราะว่าชัชชาติเป็นผู้ว่ากทม.ต่อไปนั่นแหละครับข้างต้นนี่คือการรวบรวมผลงานบางส่วนโดยท็อปนิวคุณผู้ฟังที่รักครับเป็นความจริงที่ชาวกทม.เนี่ยควรจะพิจารณาอย่างตรงไปตรงมานะครับกับช่วงเวลา6 เดือนที่ผ่านมาแล้วเนี่ยนะครับเอาอย่างนี้ลองไปนำเอานโยบายหาเสียงของชัชชาติเอามากางเลยคุณผู้ฟังที่รักครับลองดูนะครับลองดูแล้วไล่ติ๊กดูทีละอย่างสิครับมีอันไหนบ้างไหมครับที่มันคืบหน้าบ้างนอกจากอีเวนต์นอกจากการออกงานนอกจากการถ่ายภาพนอกจากการไลฟ์มีมาได้ทุกวี่ทุกวันทียิ่งกว่าดาราซะอีกนะครับนี่คือผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครที่ชื่อว่าชัชชาติสิทธิพันธ์ครับ